เธอเคยได้ยินไหมว่าบางทีเวลาเราตามล่าปีศาจน่ะสุดท้ายดันไม่เจอปีศาจแต่เจอปราสาทโบราณ 3,000 ปีใต้น้ำแทนแบบงงๆแต่โคตรเท่เลยค่ะเอ้าเดี๋ยวนี่กำลังพูดถึงปีศาจทะเลสาบแวนอยู่ใช่ไหมครับตัวที่เขาว่าคล้ายไดโนเสาร์แล้วอยู่ในทะเลสาบที่เป็นน้ำโซดาด่างๆนั่นน่ะใช่ค่ะวันนี้มาคุยกันแบบถามตอบกันตรงๆเลยว่ามันมีจริงไหมตำนานมันเริ่มจากไหนแล้วคลิปปี 1997ที่ดังไปทั่วโลกนี่มันคืออะไรกันแน่ โอเคครับงั้นเริ่มจากต้นเรื่องก่อนเลยดีกว่ามันเริ่มมีคนพูดถึงตั้งแต่เมื่อไหร่หรอครับต้องบอกว่าเก่ามากนะคะ เก่าระดับยังไม่มี iPhone ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรทั้งนั้น อารยธรรมอเมริกาโบราณเชื่อว่ามีน้ำ มีมังกรชื่อวัดชิปอยู่ตามภูเขาแถวทะเลสาบแวน แล้วในศตวรรษที่ 17 นักเดินเท้าชื่อเอฟลียาเชเลบีก็มีบันทึกว่าแถวนี้มีมังกรอยู่ในถ้ำด้วยค่ะ โอ้โหอันนี้คือเก่ากว่าเนสซี่อีกนะครับแบบถ้าตำนานมีพี่น้องมังกรแวนคงเป็นพี่ใหญ่เลยแล้วยุคถัดมาที่น่าสนใจคือปี 1889 มีข่าวพาดหัวจริงจังเลยนะคะ ว่ามีสัตว์ดำลึกลับลากคนลงทะเลสาบแล้วหายไปเฉยๆ ยุคนั้นเป็นยุคหนังสือพิมพ์ชอบเล่าแบบดราม่าจัดๆอยู่แล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนกลัวกันเยอะเหมือนกัน โอ้โหแบบถ้าเป็นยุคนี้คงติดเทรนด์ภายใน3นาทีแน่ๆครับ แล้วเรื่องมันก็มาพีคสุดๆ ในช่วงทศวรรษ 1990 ค่ะ ตำนานรอบใหม่ เอาจริงๆ มันถูกสร้างขึ้นตั้งใจเลยนะ เดี๋ยวหมายความว่าตำนานครั้งใหม่เป็นโปรเจกต์การตลาดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นักข่าวตุรกีชื่อมาเมดเชตินกุเลชออกมายอมรับเลยว่า เขาเสนอให้สสท้องถิ่นเล่นประเด็นสัตว์ประหลาด เพื่อดึงสื่อเข้าพื้นที่วาน แล้วพอข่าวเริ่มลือ รองผู้ว่าชื่อเบสตามีก็ออกมาพูดอีกว่า ตัวเองเห็นมันด้วยนะ อันนี้คือจังหวัดทองเลยครับผู้ว่าพูดอะไรคนก็เชื่อหมดอะแถมบรรยายเสมือนเห็นชัดๆด้วย ตัวใหญ่สีดำมีหนามหลัง โอ้ยภาพมาเต็มมากครับ ใช่ค่ะ แล้วที่แปลกคือคำบอกเล่าของชาวบ้านเกือบทั้งหมดคล้ายกันมาก ส่วนใหญ่เล่าว่ามีสิ่งมีชีวิตยาว 10-15 เมตร ลำตัวยาวเหมือนงู ผิวดำๆ แล้วมีสันหลังเป็นแผงหนาม ฟังแล้วแบบถ้ามีคน2-3คนพูดก็ว่าไปอย่าง แต่พอ100 กว่าคนพูดคล้ายกัน ก็เริ่มคิดเหมือนกันนะครับว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ถูกค่ะ แต่ประเด็นอยู่ที่อะไรบางอย่างนั้นอาจไม่ใช่ปีศาจ แล้วช่วงที่ทำให้ตำนานพีคแบบสุดๆ คือปี 1997 มีคนถ่ายวิดีโอได้ชื่ออูนาวโคซัก คลิปนี้ออก CNN เลยนะคะ ผมเคยเห็นแบบแวบๆนะครับมันเป็นเงายาวๆลอยเป็นผิวน้ำใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ เงาดำยาวประมาณ 4-5 เมตร เคลื่อนบนผิวน้ำแบบนิ่งมาก มีฟองอากาศออกคงที่ เหมือนกำลังว่ายน้ำ แต่ก็แอบพิรุธเยอะนะ พิรุธยังไงหรอครับ ข้อแรกมันเคลื่อนที่ตรงเป๊ะแบบเส้นตรงเลยค่ะ สัตว์จริงต้องมีสายบ้าง ข้อ 2 กล้องไม่เคยหันไปทางซ้ายเลย เหมือนหลบอะไรบางอย่าง ข้อ 3 ฟองอากาศออกมาแบบสม่ำเสมอเกินไป เหมือนท่อเติมลมมากกว่าหายใจ โอเคครับ แบบนี้มันดูจัดฉากนิดๆนะครับ เหมือนเวลาถ่ายคลิปรีวิวสินค้าแล้วไม่อยากให้เห็นกองของในห้อง ใช่ค่ะ หลายคนเชื่อว่ามันคือของที่ถูกลาก หรือไม่ก็หุ่นจำลอง มีทฤษฎีขำๆด้วยนะ ว่าอาจเป็นช้างว่ายน้ำที่ถูกคลุมผ้า แล้วถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์เลย มันมีโอกาสไหมครับที่สัตว์ใหญ่จะอยู่ที่นี่จริงบอกเลยว่าโอกาสแทบเป็นศูนย์ค่ะ ทะเลสาบแวนเป็นทะเลสาบโซดา pH เกือบ10 ด่างแบบน้ำยาซักผ้า สัตว์ใหญ่ไม่รอด แถมระบบนิเวศมีปลาอยู่แค่ 2 ชนิดเองค่ะ สัตว์ยักษ์ 15 เมตรต้องกินเยอะกว่านี้มากๆ อยู่ไม่ได้ค่ะ ๆ ฟังแล้วก็คือไม่ไหวตั้งแต่ระบบนิเวศแล้วครับ งั้นสิ่งที่คนเห็นน่าจะเป็นอะไร อย่างแรกควายว่ายน้ำค่ะว่ายเก่งมาก 2. ฝูงปลาเพอร์เมาเลตหลายล้านตัวรวมกันเป็นแถบยาว 3. ท่อนไม้ คลื่น ลม แสงทำให้ตาเราหลอกได้ง่ายมาก โอเคครับ แบบนี้คำอธิบายมันเคลียร์เลย แต่ผมยังอยากรู้ต่อ แล้วเรื่องเจอปราสาทใต้น้ำนี่คือยังไงครับ นี่แหละค่ะ ไฮไลท์จริง ปี 2017 ทีมดำน้ำที่ตั้งใจจะหาปีศาจดันไปเจอปราสาทอูราตูใต้น้ำอายุประมาณ 3,000 ปีกำแพงหินยังสวยมาก เพราะน้ำที่ด่างจัดช่วยถนอมไว้โดยธรรมชาติ
โอ้โห นี่คือไปหาปีศาจแล้วเจออารยธรรมโบราณของจริงเลยนะครับ ที่แบบไม่คิดว่าจะโผล่มาในบทนี้ด้วยอะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้สรุปได้ชัดมากว่า ปีศาจอาจไม่มี แต่การค้นหาทำให้เราเจอความจริงใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า สรุปแบบเพื่อนคุยกันเลยนะครับ ปีศาจทะเลสาบแวนไม่มี ไม่มีค่ะ ถ้าพูดแบบวิทยาศาสตร์ แต่มีอยู่จริงในฐานะพลังของเรื่องเล่า มันทำให้เมืองแวนเป็นที่รู้จัก กระตุ้นการท่องเที่ยว และสร้างเอกลักษณ์ให้พื้นที่นี้ และสุดท้ายคนตามหาปีศาจแต่กลับเจอปราสาทใต้น้ำที่มีค่าโคตรอันนี้ผมถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ นั่นละค่ะ บางครั้งความลึกลับไม่ได้พาเราไปเจอปีศาจ แต่พาเราไปเจอความจริงที่ซ่อนอยู่แทน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ